รู้จักกับเรือพระราชพิธีในพันท้ายนรสิงห์ในอดีตเรือพระที่นั่งของพระมหากษัตริย์นั้นจะมีขนาดใหญ่และมีความยาวถึง30หรือ40เมตรมีฝีพายเป็นคู่โดยเฉพาะเรือพระที่นั่งของพระมหากษัตริย์อาจมีฝีพายถึง80นายอันแสดงถึงพระบรมราชานุภาพโดยเมื่อเสด็จพระราชดำเนินจะมีเรือติดตามและเรือประกอบขบวนอีกเป็นจำนวนมากสำหรับผู้ที่มีหน้าที่สำคัญบนเรือพระที่นั่งนั้นจะได้แก่ในเรือเป็นผู้ควบคุมดูแลความเรียบร้อยซึ่งมีอยู่2คนคนแรกจะยืนอยู่ด้านหน้าบัลลังก์กัญญาส่วนอีกคนหนึ่งจะยืนอยู่ด้านหลังของบัลลังก์พลสัญญาณจะนั่งอยู่ที่หัวเรือรอดูคำสั่งสัญญาณมือของนายเรือแล้วจึงใช้หางนกยูงให้สัญญาณแก่ฝีพายฝีพายมีหน้าที่พายเรือโดยการพายเรือสำหรับเรือพระที่นั่งนั้นจะพายด้วยท่านกบินมี4จังหวะคือพายลงไปในน้ำ1ดึงพายมา2และ3แล้วก็ยกพายขึ้นเป็น4โดยจะทำอย่างพร้อมเพรียงและนายท้ายเรือมีหน้าที่คัดท้ายเรือโดยเฉพาะเรือพระที่นั่งที่มีขนาดใหญ่ยาวและน้ำหนักมากจะอาศัยเฉพาะพละกำลังของฝีพายในการเปลี่ยนทิศทางย่อมเป็นไปได้ยากนายท้ายจึงมีหน้าที่คอยควบคุมเรือให้ไปในทิศทางที่ถูกต้องนายท้ายเรือพระที่นั่งจึงต้องเป็นผู้ที่ชำนาญการบังคับและพายเรือเพราะจะทำให้เรือพระที่นั่งสามารถเดินทางได้อย่างปลอดภัยซึ่งทำให้ได้รับการวางพระราชหฤทัยแต่ในทางกลับกันหากเกิดความผิดพลาดขึ้นในขบวนเรือพระที่นั่งนายท้ายก็ย่อมต้องได้รับโทษทันมากเช่นกัน